บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วของก็เต็มห้องแบบเต็มมากฉันพร้อมสำหรับการจัดห้องแล้วเราประกอบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาจัดเข้ามุมอะไรต่างๆฉันเปิดผิดด้านนะทุกคนเสร็จอันแรกแล้วใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมง น่าจะนานกว่านั้นที่เรามาเจอกันในวันนี้เพราะว่าเรายังจัดห้องไม่เสร็จเลยเอาจริงๆรู้สึกมันมีหลายอย่างที่แบบเราต้องทำมากๆจนมันใช้เวลานานอย่างเช่นต่อของอะไรเงี้ยคือต่อนานมากนั่นคือนั้นต่อทั้งคืนเลยตอนนี้ก็ย้ายของที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ใหญ่เข้าห้องบางส่วนแล้วมันก็จะเหลืออีกไม่กี่อย่างก็คือพวกของตกแต่งชิ้นเล็กๆเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราจะเอาเข้าห้องให้หมดเลยทุกอย่างต้องเสร็จวันนี้พร้อมเข้าอยู่พร้อมถ่ายงานไปจัดเลยกันฉันเอาบรรดาของตกแต่งจากรังสิตมาด้วยจ้าพวกต้นไม้ต่างๆอันนี้มันเป็นต้นไม้ปลอมที่ได้มาจากไดโซะคือมันพวงละ60 บาทมันก็จะเป็น2 สีนี้เหมาะกับการเอาไปแต่งห้องที่สุดนี่ทุกคนนะซื้ออันนี้มาด้วยที่มันสามารถพับเป็นแฟ้มได้แล้วก็ซื้อกล่องสีขาวมาต่อด้วยเพราะว่าจะได้เอาไว้แบบใส่พวกเครื่องเขียนมันจะได้เป็นสัดเป็นส่วน